มีใครในนี้ทันเพลงนี้บ้างครับยอมเป็นข้าวมันไก่ มาบ้านเจ้าของเพลงก็ต้องทานข้าวมันไก่สิครับเรื่องมีอยู่ว่าพี่เจมส์เนืองศักดิ์เนี่ยทักมาให้โซฟาบอยเข้าไปคลีนที่บ้านให้หน่อยทีมช่างของเราก็เป็นแฟนคลับพี่เจมส์ซะด้วยมาถึงก็จัดการซักเลยครับวันนี้โซฟาบอยมาซักทั้งเตียงนะครับเก้าอี้ทานข้าวแล้วก็โซฟาให้พี่เจมส์เลยครับคราบสกปรกต่างๆนะครับก็ตามการใช้งานแต่ละเฟอร์นิเจอร์เลยนะครับที่เห็นได้ชัดที่สุดก็จะเป็นคราบบนเตียงนะครับคราบแต่ละชนิดเนี่ยก็ใช้น้ำยากำจัดไม่เหมือนกันเราก็จะเลือกใช้น้ำยาที่เหมาะสมกับคราบและผ้าคราบจะได้จางลงและผ้าก็จะไม่พังครับและนี่ก็คือสิ่งที่ดูดออกมาหลังจากการซักครับผมมีใครที่ไม่เคยซักโซฟาที่บ้านบ้างครับคอมเมนต์มาบอกกันหน่อย